ถือดีๆนะระวังถือดีอ๋อสนุกเขาไปที่เขาสิเราลองไปดูกันฮะน่าจะเป็นที่เขาเลี้ยงปูนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเขาซ่อมกลับทางเก่าเหอะอยากเราต้องให้สวยจังมันจะตกแม่จะแม่เก่าไปมากแล้วมันจะกลับอ่ะมาเดินไปมันลื่นมากเราก็สั่งโอ้